จับมันหนังเพื่อนนี่นะตอนนี้นั่งเรือนะครับนั่งเรือโค้มเลยครับตีหอยอันนะครับคนละ1ตอนลำครับ1-3 คนนี่ก็ประมาณ150,000ครับนักท่องเที่ยวเยอะแยะเลยครับMôi đen xinh, môi đen mỏng, môi mỏng. Vì ở đây nó có tiệm đồ này, có đồ đây. Nó 7 giờ ở trước đầu tiên là nó mấyวนไปวนมาแบบนู้นเนี่ยครับประมาณ15 นาที10 นาทีนะครับประมาณเนี่ยคนนักคนเล่งบัมบนปูนก็เป็นถนนคนเดินครับ Walking Street เนี่ยครับปูนก็เป็นสะพานญี่ปุ่นสะพานญี่ปุ่นคนหลอดสะพานหลอดสะพานได้หลอดสะพานครับApa sih deh? Hai, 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 hai. บ
50,000ดองครับ1 ถึง 3 คน